โชว์อีกเยอะเลยเอาละโชว์ชุดต่อไปกันเลยดีกว่าเรากำลังชกมวยไทยนะครับและได้โชว์เรากำลังไทยบ็อกซิ่งโชว์และเราได้นะครับเราจะมาลุ้นกันกับนักมวยด้านมุมน้ำเงินกันก่อนขอเชิญพบกับนักซิงค์ทิโนยิมบรูคอนเนอร์ทักทายเสนากินไปกินได้ไหมกินแบบสบายมันสบายใครกินไปคำด่าโชว์ท่าไม่ได้ดีกว่าสกิลบ็อกเซอร์คิวโชว์สกิลนี่ยิ้มเลยนี่ดีกว่าเดี๋ยวเรามีโชว์พิเศษจนกันสเปเชียลโชว์นะเรื่องเมจิกโชว์อุปกรณ์รับไปนะจบสวยแล้วหอมแก้มดีกว่าคิสนี่ไงไปต่อไม่ได้หน้าไปได้เย้โอ้หอมไหมล่ะเหม็นเลยเจ็บแล้วนะวันนี้มวยด้านมุมแดงบ้างเลดคอร์เนอร์มิสเตอร์สุวรรณน้อยสอนระเบียบครับเลดคอร์เนอร์ทักทายบอกสวัสดีครับเราเช็คแฮนด์หน่อยฮัลโหลมาอีกโอ้น้องแฮนด์เช็คแฮนด์โอ้ thank you โอเคลืมเลิกเลยครับกินนี่เอ้านักเรียนสายเลยไอ้นี่โอ้คำดาวขอเด็กเก็บโมงเลยสักตั้งโอเคแต่ยิ้มนะดูทางเลยไม่ได้ทางเขามีชักเลยนี่เราการแข่งแรงมากเดี๋ยวเราจะโชว์การแข่งร่างกายมาสักหน่อยด้วยกันซิทอัพโชว์มาซิทอัพโชว์โอเคเลดี้โก้ชูโอ้ที่โซ่นี่วิลลี่สตรอโอเคพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อยนี่แข็งแรงมากโอเคเลดคอร์เนอร์
เคลียร์เลยเคลียร์ให้จบไม่ได้นะคะเข้าใจไหมคะเข้าใจนะเข้าใจกันดีนะโอ้โหคำดาวมีแกโป้อะไรวะอ๋อ she want show dance music มาโชว์เด็ดแน่นอนไปเชื่อมาไปเชื่อมิสเตอร์ลีเดอะทอปคีเปอร์สุดท้ายกรรมการห้ามมวยเดี๋ยวแล้วรีบฟอร์เดย์พิศดารไม่จัดขาวโอเคเอาละนะไม่บอกดูนี่รายละเอียดแล้วก็ดาวเช็คโคเนอร์เหรอแต่ดาวโคเนอร์เช็คไม่มีปัญหาโอเคนะแต่ดาวเฮ้ยเช็คกิ้งโค้ดอันนี้ว่ะกองการชกมวยไทยนะครับเราต้องการกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันสักก่อนนี่ไหว้ครูอาร์ตออฟไทยบ็อกซิ่งนี่ต่อยมา19 ไฟล์นะคุณแดงเป็นธรรมดาประสบการณ์เนี่ยโซเลยทีเดียวทำไมดาวทำไมได้สองกันเรดคอร์เนอร์โอเค43อันนี้ตลกนั่งกินดูคนเดินไหวดูนี่กราบไทยสไตล์นี่กราบน่ารักกูกินฮะปุ๊บเดี๋ยวก็ดูมายังไม่เคยแพ้ใครนะเพื่อนนี่ชนะมาตลอดรถทูบ็อกเซอร์ทูคนได้เนี่ยก็ดูรถและรถเขาจัดน้ำจิ้มกะทิดำยิ้มรูคอนเนอร์เริ่มยาววันมาแล้วนี่อ๋อช่วยกันจิ้มหัวยกแรกดีกว่าดูว่ายกแรกนี่แรกเป็นต้นเป็นอะไรไหมโอเคไปดูการตัดช่องโอ้โหแรกคนนี้อยู่นี่นะแดงลากินเอเชียเอลโคตีสองโอ้โหยังเป็นคอนเทนต์อะไรกรรมการเช็คกิ้งดูนะโอเคบอกช่องเรากรรมการตัดช่องเล็กคนหน้าไล่ที่ไปมาดีก็แม่มาดีตีเอานี่ดาวกรรมการเอา 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมเฮ้ยเย็นดิมัวมาต่อย3 นาทีเย็นดิตีไม่ได้วางมาแล้วโอเคyou knowโอเคเบรกทางเอ็นเตอร์เบรกแทนเลยดีนะแต่งดีไปแล้วดูแล้วดูธรรมดาเซ็กซี่นี่เลยแต่มีมูนวอล์กด้วยเจ็บดีเฮ้ยว่าแล้วเชียวมันแท็กซี่เลยเอาล่ะแล้วกันที่มือที่2กันต่อหรือว่ายกนี้จะแก้ทำมันเป็นอย่างไรกรรมการสั่งชกก่อนมาโอ้โหแม่ผมเป็นแก้วมวยมาที่ขวาตรงนี้มุมแดงเคาน์เตอร์น้ำพริกเข้า1 2 3 4 5 6 7 เ
มาป